มาดูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดชัยนาทนะครับเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มมีฝนตกหนักครับแล้วก็กระแสลมแรงมากนะครับทำให้ต้นไม้ใหญ่หักโค่นเป็นจำนวนมากกีดขวางถนนรถที่สัญจรเนี่ยก็ไปได้ด้วยความยากลำบากจริงๆครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำเลื่อยยนต์เนี่ยนะครับไปตัดกิ่งไม้เพื่อเปิดเส้นทางการจราจรอีกครั้งหนึ่งนอกจากนี้ยังมีกระแสลมพัดเอาหลังคาบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายกระแสไฟฟ้าดับในพื้นที่หมู่ที่5ตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาและในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นแล้วครับ